ตามสถานการณ์กันรายวันเลยนะคะสำหรับวิกฤตค่าเงินที่เกิดขึ้นที่ประเทศตุรกีและผู้คนกำลังจับตามองว่าจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามการค้าระหว่างตุรกีและสหรัฐและจะส่งผลต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาคหรือไม่ความเคลื่อนไหวที่ออกมาในวันนี้อาจจะเกิดคำถามว่าจะกำลังเป็นสัญญาณสงบศึกหรือไม่เมื่อมีคำพูดนี้ออกมาจากรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีค่ะโดยเป็นการให้สัมภาษณ์ที่กรุงอังคาราของตุรกีบอกว่าเราพร้อมที่จะคุยทุกเรื่องเพื่อแก้ปัญหาแบบพันธมิตรที่เท่าเทียมกันด้วยเงื่อนไขเพียงข้อเดียวก็คือสหรัฐจะต้องไม่สั่งการและไม่คุกคามนะคะอาจจะต้องการส่งสารไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐโดยตรงหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้สั่งให้ขึ้นภาษีนำเข้าอลูมิเนียมและเหล็กจากประเทศตุรกีแต่อีกด้านหนึ่งก็เสมือนกับเป็นการย้ำว่าตุรกีเองก็จะต้องปล่อยตัวบาทหลวงที่ถูกควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้นะคะแต่วันนี้ก็มีทวิตเตอร์ที่ออกมาโดยไมค์เพนส์รองประธานาธิบดีสหรัฐค่ะได้ทวิตแล้วบอกว่าตุรกีไม่ควรคิดที่จะทดสอบการตัดสินใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะนำคนอเมริกันที่ถูกจำคุกโดยไม่ผิดและถูกคุมขังในต่างประเทศกลับคืนสู่บ้านเกิดในสหรัฐก็เป็นการตอกย้ำคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะว่าข้อต่อรองก็คือตุรกีจะต้องปล่อยตัวนักบวชคนนี้นะคะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือแอนดรูว์ บรูนสันบาทหลวงชาวอเมริกันกำลังถูกควบคุมตัวในตุรกีในข้อหาก่อการร้ายที่จริงเป็นการถูกควบคุมตัวกันมาต่อเนื่องเป็นปีแล้วและก็มองกันว่าหรือจะเป็นความพยายามของตุรกีที่ต่อเนื่องที่จะตอบโต้สหรัฐเพราะว่าก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เหตุการณ์ในช่วงรัฐประหารเมื่อปี 2016 ที่สหรัฐก็ได้ควบคุมตัวนักบวชคนหนึ่งซึ่งตุรกีก็บอกว่าคนนี้แหละอยู่เบื้องหลังความพยายามที่จะก่อรัฐประหารในตุรกีและการรัฐประหารในครั้งนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีและสหรัฐคลางแคลงกันลงไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่ขณะนี้กำลังกลายเป็นสงครามการค้าและวิกฤตค่าเงินแต่ด้านหนึ่งภายในตุรกีก็กำลังเป็นการปลุกกระแสรักชาติเพราะว่าประธานาธิบดีเออร์ดวนก็พยายามบอกให้ประชาชนช่วยกันพยุงค่าเงินลีราของตุรกีให้สูงขึ้นให้กระเตื้องขึ้นในช่วงเวลานี้และก็ได้ผลด้วยนะคะ